ด่วนหนักสุดในรอบปีพายุลูกเห็บถล่ม30 พฤศจิกายน 2565 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนรวมถึงข่าวด่วนภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านพายุลูกเห็บถล่มในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้ 29 พฤศจิกายนรวมถึงการแจ้งเตือนแนวปะทะอากาศที่จะเข้ามาโดยเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลในวันนี้ฝนฟ้าบริเวณภาคใต้และฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินจะพามาดูในด้านของพายุลูกเห็บถล่มหนักสุดในรอบปีซึ่งนะครับเมื่อวานนี้ 29 พฤศจิกายน 2565 เวลาประมาณ 15:40 นาทีได้รับรายงานข่าวจากเพจประเทศหนองตะไคร้หนองบุญมากโคราชว่าเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและเกิดพายุลูกเห็บถล่มซึ่งนะครับพายุลูกเห็บที่ตกลงมามีขนาดใหญ่เท่ากับลูกแก้วซึ่งตกลงมาเป็นจำนวนมากซึ่งได้ปรากฏในคลิปภาพที่เห็นในขณะนี้จากการสอบถามชาวบ้านพบว่าปรากฏการณ์พายุลูกเห็บในขณะนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในบริเวณบ้านหนองตะไคร้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานอกจากพายุลูกเห็บแล้วก็ยังมีฝนตกหนักในรอบปีของอีกวันพายุลูกเห็บสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นซึ่งนะครับปกติตามที่เห็นในข่าวพายุลูกเห็บจะเกิดในช่วงประมาณเดือนมีนาคมจนถึงเมษายนแต่ในปีนี้พายุลูกเห็บเกิดในช่วงฤดูหนาวคือเดือนพฤศจิกายน 29 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งปรากฏการณ์เช่นนี้หาชมได้ยากมากและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ตามที่แอดมินได้เคยบอกไว้นะครับว่าแนวปะทะอากาศจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยเฉพาะบริเวณที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับในช่วงนี้ดังคลิปภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจประเทศหนองตะไคร้หนองบุญมากโคราชภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปเป็นภาพของพายุลูกเห็บเช่นกันนะครับโดยเมื่อวานนี้ 29 พฤศจิกายน 2565 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาเช่นกันนะครับที่บริเวณพื้นที่จังหวัดลำปางได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักรวมถึงมีพายุลูกเห็บตกซึ่งนะครับจากภาพที่เห็นในขณะนี้เป็นภาพที่เก็บไว้ได้จากพระประหลัดเอกพลปัญญาวชิโรที่ถ่ายภาพเก็บไว้ได้บริเวณวัดบ้านแพะใต้ตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางซึ่งวินาทีดังกล่าวในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาได้เกิดฝนตกหนักมีพายุลูกเห็บถล่มซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจลำปางเมืองต้องห้ามพลาดก่อนที่เราจะมาเช็คในด้านของการตรวจสอบสภาพอากาศปักหมุดในรายพื้นที่รวมถึงเรดาร์กลุ่มฝนที่ตกจริงเมื่อคืนนี้รวมถึงในด้านของการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมในด้านของพื้นที่เรดาร์ตรวจอากาศกันก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูเรดาร์ตรวจอากาศบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนกันก่อนนะครับ30 พฤศจิกายน 2565 เวลาประมาณ 3:45 นาทีตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอรัตนบุรีโนนนารายศรีขอรภูมิสุรินทร์อำเภอนางรองเฉลิมพระเกียรติปะโคนชัยพระพลาชัยละหารทรายบ้านกรวดบุรีรัมย์เรดาร์ตรวจกลุ่มฝนอีสานทางตอนล่าง 3:45 นาทีตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางปกคลุมอำเภอโนนนารายรัตนบุรีสุรินทร์กลุ่มฝนตกหนักอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์พระพลาชัยเฉลิมพระเกียรติละหารทรายปะโคนชัยบ้านกรวดบุรีรัมย์ 6 นาฬิกาตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางบริเวณอำเภอกันทะลักศรีสะเกษอำเภอเมืองบุรีรัมย์และอำเภอเมืองสุรินทร์ 6:45 นาทีตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่อำเภอเบญจลักษณ์กันทะลักศรีสะเกษส่วนในด้านของภาพเคลื่อนไหว
และทิศทางของความเร็วลมระดับ925เฮกโซปาสคาลสูงจากพื้นดินประมาณ600เมตรจาก ECMWF คาดว่า30 พฤศจิกายนจนถึง1ธันวาคมเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมภาคเหนืออีสานทางตอนบนทำให้ในช่วงแรกจะมีฝนตกฟ้าคะนองจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ซึมลงมาอากาศจะเริ่มเย็นลงหลังจากนั้น2ธันวาคมภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงที่จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะ 2-5 ธันวาคมเนื่องจากลมหนาวแรงขึ้นประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวทะเลจีนใต้ห่างตอนล่างจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทยในวันที่ 3-5 ธันวาคมดังนั้นนะครับในวันนี้จะเริ่มมีแนวปะทะอากาศเข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ประเทศไทยห่างตอนบนต้องระวังเลยนะครับในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบและคาดการปักหมุดบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนในวันนี้กันนะครับ30 พฤศจิกายน 2565เวลาประมาณ 14 นาฬิกาขุนยวม 1.5 มิลลิเมตรเชียงใหม่ 1.2 มิลลิเมตรงาว 1.1 มิลลิเมตรปัว 0.9 มิลลิเมตรชัยบุรี 0.6 มิลลิเมตรหลวงพระบาง 1 มิลลิเมตรอมก๋อย 0.8 มิลลิเมตรอุตรดิตถ์ 1.7 มิลลิเมตรพิษณุโลก 7.4 มิลลิเมตรแม่สอด 2.4 มิลลิเมตรเมาะลำเลิง 0.7 มิลลิเมตรอุ้มผาง 1.9 มิลลิเมตรนครสวรรค์ 8.2 มิลลิเมตรหล่มสัก 3.8 มิลลิเมตรเลย 2.3 มิลลิเมตรเวียงจันทร์ 3.8 มิลลิเมตรอุดรธานี 3.7 มิลลิเมตรบ้านธาตุ 3.2 มิลลิเมตรขอนแก่น 0.1 มิลลิเมตรโพชัย 0.7 มิลลิเมตรวิเชียรบุรี 2 มิลลิเมตรนครสวรรค์ 9.8 มิลลิเมตรพระนครศรีอยุธยา 3.7 มิลลิเมตรทองผาภูมิ 1.4 มิลลิเมตรทวาย 2.5 มิลลิเมตรสวนพึ่ง 1.1 มิลลิเมตรกรุงเทพมหานคร 3.5 มิลลิเมตรพระนครศรีอยุธยา 4 มิลลิเมตรต่อไป 17 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่กาญจนบุรี 0.9 มิลลิเมตรห้วยกระเจ้า 0.9 มิลลิเมตรกรุงเทพมหานคร 4.4 มิลลิเมตรราชบุรี 3 มิลลิเมตรสวนพึ่ง 1.4 มิลลิเมตรเพชรบุรี 0.4 มิลลิเมตรฉะเชิงเทรา 4.7 มิลลิเมตรปราจีนบุรี 3 มิลลิเมตรพระนครศรีอยุธยา 3.5 มิลลิเมตรวงเวียนสระแก้ว 4 มิลลิเมตรสระโบสถ์ 2.9 มิลลิเมตรวิเชียรบุรี 2.4 มิลลิเมตรบำเหน็จนรงค์ 1.5 มิลลิเมตรนครราชสีมา 3.8 มิลลิเมตรปากช่อง 2 มิลลิเมตรคอนบุรี 2.9 มิลลิเมตรนางรอง 2.2 มิลลิเมตรบุรีรัมย์ 1.4 มิลลิเมตรบัวใหญ่ 1.9 มิลลิเมตรพยัคฆภูมิพิสัย 1.6 มิลลิเมตรร้อยเอ็ด 2.6 มิลลิเมตรกาฬสินธุ์ 2.1 มิลลิเมตรขอนแก่น 1.7 มิลลิเมตรบ้านดงสวรรค์ 0.4 มิลลิเมตรสร้างคอม 1.5 มิลลิเมตรพรเจริญ 2 มิลลิเมตรเวียงจันทร์ 2 มิลลิเมตรน้ำโสม 1.7 มิลลิเมตรบ้านสวน 1.8 มิลลิเมตรบ้านโอย 1.8 มิลลิเมตรแพร่ 1.3 มิลลิเมตร2.2 มิลลิเมตรเทศบาลเมืองน่าน 4.3 มิลลิเมตรปัว 1.6 มิลลิเมตรลำปาง 1.2 มิลลิเมตรลี 2.3 มิลลิเมตรตาก 2.5 มิลลิเมตรกำแพงเพชร 2.7 มิลลิเมตรท่าสองยาง 2.6 มิลลิเมตรพบพระ 1 มิลลิเมตรอุ้มผาง 1.5 มิลลิเมตรโดยนะครับสาเหตุและปัจจัยของกลุ่มฝนในวันนี้จะเกิดจากแนวปะทะอากาศโดยตรงนะครับที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมในขณะนี้ปกคลุมถึงบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้แล้วนะครับคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามทางตอนบนรวมถึงสปป.ลาวทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนในวันนี้ส่วนปัจจัยที่จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากแนวปะทะอากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนื่องจากนะครับจะมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนจึงทำให้มีสภาพอากาศที่แปรปรวน
ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับจะมีลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปซึ่งนะครับแนวประทะอากาศจากในด้านของลมหนาวที่แผ่เข้ามาปกคลุมจะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60 เซนของพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซนเซียสสูงสุด 32-36 องศาเซนเซียสทางตอนบนของภาคในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซนเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นจากแนวประทะอากาศฝนฟ้าคะนอง 40-60 เซนของพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-3 องศาเซนเซียสส่วนมากเน้นทางตอนบนของภาคในช่วงเช้าทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซนเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซนเซียสทางยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซนเซียสส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ในนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซนเซียสสูงสุด 33-35 องศาเซนเซียสส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากในนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซนเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซนเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรส่วนพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ส่วนมากในนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสคลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงเช่นกันนะครับคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซนเซียสสูงสุด 30-32 องศาเซนเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 30% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซนเซียสสูงสุด 31-33 องศาเซนเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรส่วนในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 4 เตือนสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้โดยในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนจนถึง 4 ธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางพื้นที่ในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซนเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซนเซียสกับจะมีลมกระโชกแรงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดย 2-3 ธันวาคมหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มมีกำลังแรงขึ้นเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างคาดว่าในช่วงวันที่ 4-5 ธันวาคมจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างเข้าสู่ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชน
บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทานน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำโดยจังหวัดภาคใต้ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่าน2 ธันวาคม 2565 ภาคใต้เน้นบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วน 3-4 ธันวาคม ภาคใต้ เน้นประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมทะเลสำหรับอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 3-4 ธันวาคมอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดหลังจากนั้นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะยึดครองพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ฝนฟ้าคะนองประเทศไทยทางตอนบนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับและจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคใต้แทนนะครับจากนั้นในช่วงวันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากแนวปะทะอากาศในระยะแรกเช่นกันนะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ